การแก้ปัญหาสังคมด้วยความตื่นรู้เปลี่ยนแปลงสังคมได้ง่ายๆด้วยลมหายใจแห่งสติทีละลมหายใจสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ขอชวนทุกท่านหยุดสักครู่ไม่ต้องแก้ปัญหาโลกไม่ต้องคิดเรื่องใหญ่เพียงแค่รับรู้ว่าตอนนี้เรากำลังหายใจเข้าและกำลังหายใจออกลมหายใจธรรมดานี้เองคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างแท้จริงหลายคนอาจสงสัยว่าแค่หายใจจะไปแก้ปัญหาสังคมได้อย่างไรในเมื่อโลกเต็มไปด้วยความขัดแย้งความเหลื่อมล้ำความโกรธความกลัวและความเกลียดชังพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นความจริงอย่างหนึ่งว่าสังคมคือผลรวมของจิตใจของผู้คนในสังคมนั้นถ้าจิตใจเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านโลภโกรธหลงสังคมก็ย่อมวุ่นวายไม่สงบและพระองค์ก็ทรงสอนต่อไปว่าผู้ใดฝึกใจตนเองได้ผู้นั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นโดยไม่ต้องพยายามการเปลี่ยนแปลงสังคมจึงไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการต่อต้านใครไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการเอาชนะใครแต่เริ่มจากการตื่นรู้ในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในใจของเราเองลองสังเกตดูนะครับเวลาที่เราอ่านข่าวแล้วโกรธเห็นความคิดเห็นต่างแล้วอยากโต้หรือเจอความอายุติธรรมแล้วใจร้อนรุ่มถ้าเราเผลอไปตามอารมณ์นั้นคำพูดการกระทำของเราก็จะซ้ำเติมปัญหาเดิมโดยที่เราอาจไม่รู้ตัวแต่ถ้าในวินาทีนั้นเรารู้ทันลมหายใจของตนเองหายใจเข้ารู้ว่าโกรธหายใจออกไม่ต้องผลักไสไม่ต้องตามใจนี่แหละครับคือพลังของสติพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในเรื่องอานาปานสติว่าลมหายใจเป็นฐานของความตื่นรู้เป็นสะพานเชื่อมจากความเผลอไปสู่ปัญญาเมื่อเราหายใจอย่างรู้ตัวใจจะค่อยๆสงบเมื่อใจสงบปัญญาจะเกิดเมื่อมีปัญญาการกระทำของเราจะเปลี่ยนไปคนที่มีสติจะพูดอย่างระมัดระวังมากขึ้นจะฟังผู้อื่นด้วยความเข้าใจมากขึ้นจะไม่ตัดสินคนอื่นง่ายๆและจะไม่สร้างความรุนแรงซ้ำเข้าไปในสังคมลองคิดดูนะครับถ้าในครอบครัวหนึ่งมีคนหนึ่งหยุดหายใจอย่างมีสติก่อนจะพูดคำแรงๆความขัดแย้งจะลดลงไหมถ้าในที่ทำงานมีคนหนึ่งไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์แต่เลือกฟังอย่างตื่นรู้บรรยากาศจะเปลี่ยนไปไหมถ้าในสังคมออนไลน์มีคนจำนวนมากขึ้นที่ไม่แชร์ความเกลียดชังเพราะรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองก่อนกดส่งโลกจะเบาลงแค่ไหนการแก้ปัญหาสังคมจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยมันเริ่มจากลมหายใจของเราในขณะนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ใช่เพราะต้องเห็นแก่ตัวแต่เพราะการฝึกตนเองคือการรับผิดชอบต่อโลกวันนี้เราอาจยังเปลี่ยนโครงสร้างสังคมไม่ได้แต่เราเปลี่ยนวิธีที่เรามีอยู่ในสังคมได้ขอเชิญทุกท่านลองตั้งปณิธานเล็กๆไม่ต้องยิ่งใหญ่เพียงแค่หายใจรู้ตัววันละไม่กี่นาทีรู้ทันอารมณ์ก่อนพูดก่อนพิมพ์ก่อนตัดสินและเมตตาต่อตนเองเมื่อเผลอพลาดลมหายใจหนึ่งอาจดูเล็กน้อยแต่ลมหายใจที่มีสติสามารถเปลี่ยนชีวิตหนึ่งชีวิตได้และชีวิตที่ตื่นรู้มากขึ้นเมื่อรวมกันเข้าก็จะกลายเป็นสังคมที่อ่อนโยนขึ้นสงบขึ้นและมีปัญญามากขึ้นขอให้ทุกท่านเริ่มต้นวันนี้ด้วยลมหายใจแห่งสติทีละลมหายใจเพื่อโลกที่งดงามจากภายในสู่ภายนอกขอความสงบและปัญญาจงเกิดขึ้นกับทุกท่านครับสาธุ